ขอเพิ่มพริกปั่นอีกหน่อยได้เผ็ดบอกคุณดิฉันเป็นตัวดึงคนจริงๆเลยล่ะเนาะอันนี้ใส่ไหม ไม่ใส่ค่ะ ใส่ถ้วยใส่ถุง ใส่ถ้วยค่ะ